ผูกไม่ได้เนี่ยโอ้โหใครทาแป้งให้หน้ามันน้อยไปเปล่าทาเยอะไงวันนี้ไม่ต้องทาแล้วทาทีเดียวพอขิงกินได้ข้าวใช้ชาวมอญแล้วครับก็400 กว่าคนนะครับทับกระสร้างเงินไม่ได้คิดค่าแรงครับทับกระสร้างถวายพระหลวงที่เรามี